หลายคนมีรุ้ในฝันแต่อาจจะไม่มีใครรู้เลยว่าฝันกับความจริงมันต่างกันยังไงเฮ้ยหินถล่ม This is the only way to pass. There is no other way to go to Pangan Lake. โอ้ เราได้ยินเรื่องเล่าในบริเวณเทือกเขาหิมาลัยกับการขี่มอเตอร์ไซค์ที่เมื่อใครได้ไปมาก็มักจะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าในชีวิตหนึ่งเราควรได้เดินทางมาที่นี่สักครั้งผมไม่ใช่คนที่จะเดินทางกลับมายังสถานที่ที่ตัวเองเคยมาแล้วบ่อยๆแต่บรรยากาศของเทือกเขาหิมาลัยและวัฒนธรรมแบบทิเบตก็ดึงดูดผมกลับมายังสถานที่แบบนี้อยู่หลายครั้งกับมนต์ขลังที่เราเห็นธงมนต์ปลิวไปมาบนภูเขาที่มีสีแดงและสีขาวในคราวเดียวกันตอนนี้เราอยู่ที่เลลาดักซึ่งเป็นการกลับมาที่นี่อีกครั้งนะนี่เป็นครั้งที่2แล้วที่มาเลลาดักแล้วก็คิดว่าหลายคนคงมาที่นี่กันบ่อยๆแล้วเพราะว่ามันไม่ใช่สถานที่ที่มาครั้งเดียวจบนะหลายๆคนก็แบบเป็นฝันอะอยากจะมาทำตามความฝันสักครั้งหนึ่งอยากจะมาขี่มอเตอร์ไซค์ที่เลกันแล้วก็อยากจะได้บรรยากาศชิลๆหนาวๆหิมะกับเมืองเลที่เห็นข้างหลังที่มันแบบอลังการมากๆมาเห็นกี่ทีก็ชื่นใจตอนนี้เราก็เดินเลาะจากข้างบนจุดชมวิวของลาดักนะเข้ามาข้างล่างเพื่อไปยังตลาดของลาดักซึ่งก็เลาะไปตามทางคนเดินนี่แหละโอ้ไม่เคยได้มาทางนี้เหมือนกันเป็นทางที่มีเสน่ห์มากๆหลังจากกินข้าวอิ่มก็ตามพี่ไกด์เข้าไป What's your name again? Jorges. Jorges. Yeah, you can call me Joe. Joe. Yeah. Okay. Joe. Yeah. Okay. Where we go, Joe? Now we are going to market. Market. Okay. ตรงนี้ก็สวยมาเห็นเจดีย์มาถึงตลาดแล้วครับโอ้เจอแสงสีหน่อยหลังจากเดินขึ้นลงบันไดตามภาษาชาวลาดักมาได้สักพักเมื่อกี้ฟังเสียงอาซานไปสักพักผมเดินตามโจไปกับไกด์ที่อาศัยอยู่ที่นี่นี่เป็นวันแรกที่ผมเพิ่งบินมาถึงยังเลลาดักหลังจากเหนื่อยมาทั้งวันกับการต่อไฟลท์มาถึง2ไฟลท์ในที่สุดเราก็มาถึงที่หมายกันสักทีซึ่งวันแรกก็จะเป็นการปรับตัวให้ชินกับความสูงของที่นี่มาถึงลาดักมาร์เก็ตแล้วนะเป็นจุดที่เราเคยมาแล้วแต่วันนี้ยังไม่มืดเท่าไหร่ยังเห็นท้องฟ้ายังเห็นบรรยากาศของตลาดของคนออกมาเดินจับจ่ายแล้วก็มีเด็กๆเล่นอยู่แถวนี้นะเลลาดักเป็นเมืองที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเลถึง 3,500 เมตรซึ่งสำหรับคนไทยอย่างผมก็คงจะต้องปรับตัวอยู่ที่นี่เพื่อให้ชินกับความสูงสัก 2-3 วันรุ่งเช้ากับการเตรียมตัวเดินทางในทริปเลลาดักกับคณะทัวร์ของหลงหิมาลัยก็ตอนนี้เรามาเลือกรถมอเตอร์ไซค์นะแน่นอนว่าตอนนี้เราก็อยากได้รถฮิมาลายัน450เพราะว่ามันใหม่สุดในการแอดเวนเจอร์เนาะก็เราเคยไปแอดเวนเจอร์ที่อินเดียนู่นนี่นั่นมาแล้วล่ะก็คือแค่ตัวเนี้ยมันแบบไม่สคิดเยอะเกินมันแบบโอเคแล้วก็ต้องบอกว่ารอบๆที่เขามาจอดเนี่ยคือ 90% นะก็เป็นรถฮิมาลายันตัว450ซึ่งเป็นตัวที่ดีที่สุดในขณะนี้ที่สำหรับการขี่ออฟโรดแล้วกันในของรถยนต์ Enfield อ่ะแล้วก็ที่แปลกใจก็คือเราไม่รู้ว่ามีบริษัทคนไทยเนี่ยเขาเปิดบริษัทเพื่อที่จะให้เช่ารถในเลลาดักที่นี่ด้วยคือเป็นครั้งแรกที่เรารู้นะไม่รู้นี่ที่อื่นบ้างแต่ว่าที่เนี่ยมอเตอร์ไซค์วันนี้40 กว่าคันก็คือเป็นมอเตอร์ไซค์ของบริษัทคนไทยหมดเลยคือบินมาที่เนี่ยก็มาเช่าที่บริษัทนี้ได้นะหลงหิมาลัยก็ราคาไม่แพงนะแล้วก็ทัวร์นี้ก็เลยเป็นทัวร์ที่ราคาไม่แพงเหมือนกันคือในขณะที่เรามาในปี 2026 ปีนี้นะก็คือเขาขายในราคาที่
29,900 อะไรประมาณเนี้ยคือแบบประมาณตีไว้ 30,000 อะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ราคาถูกมากย่อมเยาเรามาวีคหนึ่งก็ขี่รอบๆเลกันไปจุดต่างๆเดี๋ยวได้เห็นกันว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้างครับในวันที่ 2 ของการเดินทางเรายังคงปรับตัวอยู่รอบๆเมืองเลโดยขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปสำรวจรอบๆเมืองผมนึกย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนครั้งที่ผมเพิ่งมีโอกาสได้เริ่มออกเดินทางผมจำได้ว่ารุ่นพี่ที่รู้จักกันเอาภาพของเลลาดักมาให้ผมดูในเวลาที่ผมกำลังเที่ยวไทยในเวลานั้นมารู้สึกช่างห่างไกลแต่ก็คิดว่าถ้าเกิดได้มาที่นี่สักครั้งก็คงจะดีเราก็แวะดูทะเลสาบกันนะตรงนี้เลเนี่ยมากี่ทีก็ยังสวยเหมือนเดิมแดดแรงอากาศหนาวมันจะแบบย้อนแย้งนิดนึงแต่ก็สวยนะที่เขาเรียกกันนะว่าตรงนี้ว่าทะเลสาบสองสีเราก็จะมองเห็นได้ว่าทะเลสาบมันมาบรรจบกันแล้วมันก็จะมีจุดเป็นแง่งเนี่ยพอมันบรรจบกันเหมือนกับสามเหลี่ยมทองคำบ้านเราอะแต่อันนี้มันเป็นสีน้ำเงินกับสีเขียวไงพอบรรจบกันก็เป็นสองสีรถมอเตอร์ไซค์เกือบ40 คันกับการเดินทางกับทัวร์ชั้นประหยัดอย่างหลงหิมาลัยผมไม่เคยเดินทางกับคนเยอะขนาดนี้มาก่อนและวันนี้เป็นการปรับจูนให้เข้ากับทุกคนนี่เป็นการเดินทางในช่วงของปลายเดือนเมษายนกับคำถามที่ว่า 29,900 จะได้อะไรบ้างในทริปนี้ในการเดินทางทั้งหมด6วันที่ถ้ารวมวันที่บินมาด้วยก็ครบ1 อาทิตย์พอดีเราจ่ายค่าเครื่องบินจากไทยมาถึงอินเดียและบินต่อมาถึงยังเลลาดักด้วยตัวเองที่เหลือค่าโรงแรมค่ากินค่าน้ำมันลงหิมาลัยจะเป็นคนจ่ายทั้งหมดถือว่าเป็นการเดินทางมาพักผ่อนในสไตล์แอดเวนเจอร์ที่ไม่ต้องคิดอะไรมากนอกจากเสพบรรยากาศที่สวยงามรอบตัวเรากับการขี่มอเตอร์ไซค์รอบหิมาลัยที่ใครก็อยากจะมาสักครั้งnon-vegetable Non-vegetable. chicken or Mutton. yak Mutton. Lamb. lamb okay and 3 water bottle Water bottle we have regular filter Okay. water. smoke Yeah. When burn, let's have too much smoke. Then this one is good. อันนี้อาจจะต้องรออาหารนานนิดนึงเพราะว่าร้านอาหารก็เป็นระดับกลางๆไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็แต่น่าจะเป็นร้านที่อร่อยนะเพราะเมนูอะไรก็มีแบบให้เลือกค่อนข้างแบบว่าเวอร์ไวน์หน่อยคนอัดกันแน่นเต็มร้านอาหารเรียกได้ว่าเราเหมาร้านนี้ไปแล้วกับร้านท้องถิ่นที่คนท้องถิ่นพาเรามาและก็ได้เวลาที่ผมจะคุยกับโดนัทเจ้าของทัวร์หลงหิมาลัยนี่อันนี้คือเจ้าของทัวร์หลงหิมาลัย ค่ะสวัสดีค่ะ แต่เรางงว่ามันจะมีเขียนว่าโดนัทเอ็กซ์เพรสคือที่สติ๊กเกอร์ ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือทำธุรกิจส่วนตัวที่ประเทศไทยแต่ว่าก็คือทำที่นี่เพราะอินล้วนๆเลยค่ะ อันนี้ทำเอาสังคมใช่ไหม ทำเอาสังคม ราคานี้ ราคานี้ เมื่อเช้ายังพูดอยู่เลยว่า299อยู่เลยแบบ ใช่ โอ้โหทำเอาสังคม ใช่ 29,900 บาทนะคะ แล้วเป็นไงมาไงเรามาเปิดบริษัทให้เช่ารถที่นี่ได้ด้วยนะ ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าพี่คนไหนที่บินมาที่เลลาดักโดยตรงก็คือไปที่ออฟฟิศเราได้เลยอยู่ตรงบัสสเตชันของเลลาดักค่ะ อ๋อ ใช่ ก็ มี ติด ร ต่ ถ อ มีรถให้เลือกเยอะนะ อ่า มีหลายรุ่นด้วย แต่ว่าอย่าหาท อ่า ำซื้อจากไทยเลยดีกว่า เพราะว่ามันอันตรายนิดนึงนะคะ แล้วก็ไม่มีสัญญาณเน็ตด้วย อ่า นะคะ ก็คือซื้อทัวร์หลงหิมาลัยไปเลยดีกว่า ใช่ อ่า แล้วพี่รู้สึกยังไงกับออกทริป 40 คนครั้งแรก 40 คัน ก็ตะลึง อลาลานตาไปหมด เพราะว่าคาแรคเตอร์ของพี่เบนซ์คือขับเดี่ยว คาแรคเตอร์ของเบนซ์คือขับเดี่ยวแล้วก็มาเจอ 40 คัน ก็แปลกดีแต่ว่าเขาก็ขับกันเร็วนะเขาก็ไปกันก่อนเพราะว่าเราก็ล้างท้ายอยู่แล้ว ใช่ ก็มีทีมงานช่วยถ่ายด้วยก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ชิวๆรออาหารกันสักพักสุดท้ายอาหารก็เริ่มเสิร์ฟมาที่โต๊ะของผม โอ้ยอนาถาจริงเว้ย เหมือนจิ้มแจ่วแถวบ้าน นี่แก่วะ เนื้ออะไรนะเพจเนี่ย เนื้อแก่ครับ อร่อยนี่เมนูร้านหน้าไก่นะครับเป็นร้านหน้าไก่จากทิเบตไม่ใช่เขาบอกพาสต้าลองดูนะครับว่ารสชาติเป็นไงรสชาติแกงอีกแล้วแต่เราก็นึกว่าจะมีแบบโทมาโต้อะไรอย่างเงี้ยแกงอันนี้คือโมโมะนะครับก็รู้จักกันดีอยู่แล้วอร่อยเนื้อแกะหลังจากอิ่มท้องเราก็ออกเดินทางต่อรอบๆตัวเมืองเลลาดัก
กับขบวนรถมอเตอร์ไซค์ที่ยาวจนต้องเห็นมาแต่ไกลนี่เป็นฤดูท่องเที่ยวที่มองเห็นภูเขาหิมะแต่ไกลทำให้ไม่ว่าจะถ่ายวิดีโอไปทางไหนทิวทัศน์ก็สวยงามเกินคำบรรยายโอ้กลับมาถึงที่พักแล้วอัปเดตอะไรนิดหน่อยนะมันต่อ Wi-Fi ที่พักได้ขี้เกียจลงแล้วเนี่ยคือเดี๋ยวเราจะต้องลงไปกินอาหารมื้อค่ำเนาะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เขามีรอบกองไฟกันนิดหน่อยแนะนำตัวคนนู้นคนนี้อะไรกันอย่างเงี้ยเพราะว่ามากัน40 กว่าคนก็ไม่ได้รู้จักกันนะเนาะเตรียมตัวลงข้างล่างอาหารในโรงแรมเป็นอาหารท้องถิ่นที่สำหรับคนไทยอย่างผมแล้วก็น่าจะเรียกว่าน่าเบื่อแต่ก็เป็นเรื่องปกติของที่นี่ที่ส่วนมากเขาจะกินมังสวิรัติกันจริงๆแล้วแค่มีเนื้อสัตว์ให้กินก็บุญมากแล้วนะคะพรุ่งนี้เบื้องต้นถ้าเกิดถนนไม่ปิดก็คือ150 โลแต่ถ้าถนนปิดก็คือ250 โลพรุ่งนี้โหดแล้วค่อนข้างโหดแล้วพรุ่งนี้นะคะได้เวลาแนะนำตัวรอบกองไฟกันหลายคนมาจากคนละที่กันบางคนก็จับกลุ่มกันมาเป็นกวนส่วนผมก็เหมือนเดิมเบนซ์นะครับก็ผมขี่ช้านะครับถ้าเกิดว่าใครตามสูตรมาก็แซงได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจ ผมชอบขี่อยู่หลังท้ายอยู่แล้วครับหลังจากพูดคุยกันไปสักพักผมก็พบกับสถานการณ์ที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นมาก่อนขอให้พี่เบนมีความสุขมากๆค่ะขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับรุ่งเช้าวันนี้หนาวมากคือข้างบนกระดุงลาพาสนะเราอาจจะขึ้นไปกันวันนี้แต่ว่าน่าจะมีทางปิดนะเพราะว่าหิมะตกหนักข้างบนจากที่เขาเช็คกันมาให้นะก็ถ้าไปไม่ได้วันนี้เราก็จะไปที่นูบ้าวิลเลจก็ขี่กันไปยาวๆนะวันนี้ใส่มาหลายชั้นหน่อยเพราะว่าต้องขึ้นไปความสูง 5,000 กว่าแล้วก็อาจจะหนาวแล้วก็อาจจะเวียนหัวได้ด้วยต้องแบบสโลว์หน่อยเพราะเราเคยมาแล้วครั้งหนึ่งก็เดี๋ยวออกเดินทางวันนี้เรามีแพลนที่จะขึ้นไปยังกระดุงลาพาสถนนที่อยู่สูงเป็นอันดับ2ของโลกซึ่งมีความสูงอยู่ที่ประมาณ 5,400 เมตรจากระดับน้ำทะเลเป็นจุดที่มีออกซิเจนต่ำซึ่งเราไม่ควรใช้เวลาข้างบนนั้นนานนักเราก็นั่งกับพี่เขาก่อนนะครับวันนี้วัดเป็นอำเภอสูบเราออกเดินทางมุ่งหน้าไปยังกระดุงลาพาสโดยที่ผมก็ยังเสียวๆอยู่บ้างเพราะเราเพิ่งได้ปรับตัวที่เมืองเลวันนี้เป็นวันที่3และการขึ้นไปยังความสูงของกระดุงลาพาสอาจทำให้เราต้องเจอกับโรคแพ้ความสูงอย่าง AMS ได้ฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมตัวสำหรับเรื่องนี้ไว้ด้วยแต่การขึ้นไปในเวลาสั้นๆคงจะไม่เป็นไรถ้ามึนหัวก็รีบขี่ลงมาก็เท่านั้นเพราะเราต้องผ่านถนนเส้นนี้เพื่อไปยังหมู่บ้านนูบราวันนี้เราน่าจะขึ้นกระดุงลาพาสได้นะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้พี่ไกด์เนี่ยเขากำลังตรวจเอกสารจะขึ้นแล้วก็โชคดีเหมือนกันตอนแรกคิดว่าหิมะตกจะขึ้นไม่ได้ขี่มาตอนนี้ก็เริ่มหนาวแล้วเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งจะขึ้นได้บนภูเขาก็เริ่มมีหิมะให้เห็นไปทั่วเส้นทางบางช่วงเวลาก็มีหิมะตกลงมาเป็นระยะโอเคครับมาถึงทางขึ้นกระดุงลาพาสแล้วนะตอนนี้จอดก่อนเราอาจต้องทำใจถ้าเส้นทางปิดและไม่สามารถให้เราขึ้นได้เพราะหิมะที่ตกลงมาวันนี้ก็หนาแน่นพอสมควรเป็นไงครับพี่มากระดุงลาพาสครั้งแรกไหมครับครั้งแรกในชีวิตครับเป็นไงบ้างพี่มันเหนื่อยมันเมื่อยไหมขึ้นมาหายใจยากนะขี้เกียจหายใจหนาวไหมฮะหนาวเย็นนะไม่หนาวเท่าไหร่พอกับบ้านเราเนาะความเย็นทนได้เลยความมึนมันสูงนะครับมันต้องเติมหวานตลอดทางเติมหวานนะเติมหวานครับน้ำท่อมอย่างเงี้ยเหรอพี่มีคนเอามาด้วยนะไม่จะเปิดนะมีคนเอามาด้วยเห็นว่าถ่ายอยู่โอ้โหโอเคขอบคุณนะครับพี่ผมไปถ่ายกับป้ายบ้างโอเคครับเชิญครับเหนื่อยนะขึ้นมาแล้วเหนื่อยป้ายนี้เขาเหมือนกับเขียนว่าอะไรสักอย่างนะขี่เร็วแล้วเดี๋ยวตายนะอะไรเงี้ยเตือนไว้มันสูงมันอันตรายนะครับสวยอันตรายเดี๋ยวเรารอต่อแถวเข้าไปข้างในเนี่ยอันนี้เหนื่อยนะเดินลุกๆนั่งๆก็เหนื่อยแล้วเดี๋ยวอ่านอีกรอบนึงนะสปีดชิลบัตรคิวเดี๋ยวเราขี่ไปจอดตรงนู้นนะ
ที่จะใส่หมวกอะนิดเดียวแค่เลื่อนไปจอดข้างหน้าโอเคเรามาถึงจุดหมายปลายทางแล้วใกล้ๆแล้วแต่ตอนแรกนึกว่าใกล้ๆนะไปประมาณนี้ขี่ไกลเหมือนกันเนี่ยหมวกไม่ได้ใส่ด้วยไม่ใกล้นี่นะหนาวใส่หมวกดีกว่าไม่ไหวแล้ววิวที่นี่หนาวดึงมากไบเกอร์ดูเหมือนว่าทางจะสะดวกและเปิดให้เราขึ้นได้ในบรรยากาศที่หิมะเต็มสองข้างทางผมเคยเดินทางขึ้นมาในวันที่หิมะตกและเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้ขึ้นไปยังยอดของกระดุงลาพาสนั่นจึงทำให้ผมรู้ว่าการขึ้นมาที่นี่ก็แล้วแต่ดวงของแต่ละวันเหมือนกันและสุดท้ายเราก็เดินทางมาถึงยังยอดของกระดุงลาพาสในช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยหมอกกับหิมะโอเคตอนนี้เรามาถึงกระดุงลาพาสแล้วนะถนนที่สูงเป็นอันดับ2ของโลกซึ่งหนาวมากตอนนี้ปกคลุมไปด้วยหิมะทั้งหมดเลยแล้วก็เริ่มหายใจไม่ค่อยทันนะเพราะว่าความสูงที่นี่ก็ 5,000 กว่าเมตรจากระดับน้ำทะเลขึ้นไปนะโอ้โหทั้งหนาวทั้งมึนหัวอะไรเคยขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งตอนนี้ก็ขึ้นมาอีกรอบมาดูว่ายังเหมือนเดิมไหมแต่คราวที่แล้วเนี่ยขึ้นมาไม่ได้เป็นสโนว์หิมะปกคลุมแบบนี้นะแต่รอบเนี้ยหิมะปกคลุมหนามากแล้วก็มองไม่เห็นเลยเป็นทะเลหมอกเดี๋ยวเราลองเดินขึ้นบันไดไปข้างบนดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงข้างบนนั้นเป็นจุดที่สูงที่สุดของจุดนี้นะเขียนว่ากระดุงลาพาสต้องเดินขึ้นหิมะไปอะรอบนี้บันไดถูกปกคลุมด้วยหิมะหมดเลยน่าจะเดินยากน่าดูโอเคตรงนี้มันเดินแล้วมันลื่นแล้วนะขึ้นไม่ได้แล้วรอบนี้คือสิ้นสุดแค่ตรงนี้ไม่สามารถเดินขึ้นไปข้างบนได้นะแต่เรายังไงก็มาถึงกระดุงลาพาสแล้วก็อยู่นานก็ไม่ดีนะจะเวียนหัวต้องขี่มอเตอร์ไซค์ลงกันแล้วจมูกแดงแล้วพี่จมูกแดงแล้วข้างบนถึงขึ้นได้ก็ไม่ควรนะเพราะมันต้องตะกายขึ้นไปแล้วมันจะอันตรายเกินโอเคนี่แหละกระดุงลาพาสไปเราออกเดินทางต่อและลงจากกระดุงลาพาสมีรถยางรั่วในกลุ่มเราและทีมงานก็เข้ามาเปลี่ยนล้อไปเลยในทันทีความจริงแล้วถ้าไม่ได้มากับทัวร์คงจะหาร้านปะยางยากอยู่เหมือนกันเพราะเส้นทางที่เราผ่านมานั้นก็ไม่เห็นร้านปะยางเลยสักร้านเราเดินทางมาที่วัดดิสกิตที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านนูบราเป็นวัดพุทธทิเบตนิกายหมวกเหลืองวัดแห่งนี้เป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในนูบราและหลายคนน่าจะสะดุดตากับพระศรีอริยเมตไตรที่มองเห็นแต่ไกลด้วยความสูงกว่า32เมตรเป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญของนูบราและเป็นที่จดจำของใครหลายๆคนที่ได้เดินทางมาถึงกลับมาที่จุดเดิมก่อนจะถึงนูบรานะโอ้โหเดินขึ้นมาเหนื่อยเลยอันนี้เขาเรียกว่าฟิวเจอร์บุดดาซึ่งเคยมาเมื่อคราวที่แล้วนะแต่ว่ามาตอนเช้าแสงมันก็ไม่สวยแบบนี้นะนี่คือแสงส่องมาเห็นพระพอดีเลยก็วิวดีมากๆแต่เดินขึ้นมาเนี่ยคอแห้งเลยนี่เป็นจุดเช็คอินที่ยังไงใครก็ต้องมานะเมื่อมาเลแล้วก็เป็นจุดที่สวยมากๆจุดหนึ่งสถานที่ที่มีมนต์ขลังและมีอัตลักษณ์ของตัวเองเมื่อได้เดินทางมาถึงบรรยากาศที่นี่จะบอกเองว่าเราเดินทางมาเพื่ออะไรเราไปไหนต่อคุณนะไปเซนดูนค่ะไปขี่อูฐกันนะคะแล้วก็ไปชมพระอาทิตย์ตกดินที่เซนดูนเราเดินทางมุ่งหน้าไปยังแซนดูนอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของนูบราผ่านทางดินทางทรายบางคนก็พารถลื่นล้มไปบ้างไม่นานเราก็มาถึงยังจุดหมายกับสถานที่ที่อยู่ดีๆก็มีนักท่องเที่ยวหนาแน่นขึ้นมาทั้งนักท่องเที่ยวชาวอินเดียและนักท่องเที่ยวชาวไทยกลุ่มของเราทำให้บรรยากาศของที่นี่คึกคักกว่าถนนที่เราผ่านมา
แน่นอนว่าที่นี่เต็มไปด้วยอูฐให้นักท่องเที่ยวได้ขี่เล่นเพื่อเดินไปรอบๆทะเลทรายนี่คือจุดขายของแซนดูนณนูบราที่เปลี่ยนจากโรดทริปในช่วงต้นของวันให้กลายเป็นสถานที่ผ่อนคลายใกล้ที่พักในยามเย็นแน่นอนว่ามานูบราก็ต้องแวะมาจุดขี่อูฐนะในทะเลทรายซึ่งเป็นจุดที่เราเคยมาแล้วแต่ไม่เคยกล้านั่งเลยคืออูฐมันชอบทำเสียงร้องแบบน่าสงสารนะเนี่ยน่าจะได้ยินอยู่นะจะมีเสียงร้องแบบว่าอย่านั่งเลยทรมานเนี่ยอย่าไปนั่งลง You can sit there, stand there, okay? I will just click the photo. เราไม่ขี่นะเราแค่มาลูบหัวกันก็พอรู้จักกันแค่นี้พอนะและผมก็เดินทางมาถึงยังที่พักในค่ำคืนนี้นี่เป็นวันที่แอบเหนื่อยอยู่เหมือนกันกับการที่ต้องขี่ขึ้นกระดุงลาพาสในช่วงเช้าและมาต่อในอีกหลายจุดของนูบรากว่าจะมาถึงที่พักก็ฟ้ามืดแล้วมาถึงวันที่ 4ผมเริ่มเบื่ออาหารเช้าแล้วเลยต้องเริ่มขอมาม่าชาวบ้านเขากินหลังจากขอมาม่าเสร็จทุกคนก็แบ่งปันของกันอย่างไม่กักมีเพื่อนๆคนไทยเยอะก็ดีแบบนี้แต่พอจะออกเดินทางฝนดันตกลงมาซะได้ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ Day 4นะจะวิ่งตรงไปยังปันกองเล็กน่าจะใช้เวลาต้องมี 4-5 ชั่วโมงขึ้นไปนะ 4-5 ชั่วโมงแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ฝนตกมาแล้วอากาศหนาวขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยคือหนาวตั้งแต่แรกเลยยังไม่ทันออกเดินทางก็หนาวแล้วเข้าสู่เส้นทางสำหรับการเดินทางไปยังปันกองเล็กทะเลสาบที่ตั้งอยู่ในความสูง 4,400 เมตรจากระดับน้ำทะเลเราจะเดินทางไปชมทะเลสาบและพักใกล้กับทะเลสาบซึ่งเส้นทางในวันนี้อาจจะได้พบกับหินลอยบ้างในเส้นทางน่าจะเป็นวันที่เราจะได้แอดเวนเจอร์มากที่สุดตอนนี้เราอยู่กับช่องไกจินนิวนะครับเหยี่ยวข่าวคาบมาฝาก คือน่าจะมีดินสไลด์ข้างหน้านะครับแล้วก็เห็นเขาพี่ๆเขาพูดกันแถวเนี้ยเนาะว่ามันลงมาทับกับรถกระบะสีแดงข้างบนแล้วรถกระบะเขาไปไม่ได้ตอนนี้ก็มีประชาชนชาวอินเดียและประชาชนชาวไทยติดอยู่หลายท่านมากไม่รู้ว่าวันนี้เราจะไปถึงปันกองเล็กได้หรือเปล่านะและสิ่งเดียวที่ตอนนี้เราทำได้นะก็คือเยี่ยวนะอย่างที่ด้านหลังนี้ตอนนี้ก็น่าจะสุดเรียบร้อยแล้วก็รอกันอีกทีหวังกันอีกทีนึงว่าจะไปต่อได้หรือเปล่านะดูเหมือนว่าเราจะเจอสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดดินถล่มลงมาในจุดที่เราจะต้องขี่รถผ่านไปในสถานการณ์ที่บีบบังคับพอสมควรจากที่เห็นนะรถแดงสภาพยับเยินมากก็คือมันหินตกลงมาใส่กระจกหลังแตกเลยแล้วเขาก็เหมือนสตาร์ทไม่ติดหรือไงคนต้องมาโยกรถเพื่อให้ดันไปข้างหน้าคนประมาณ20คนได้นะเมื่อกี้เราพยายามจะเดินเข้าไปใกล้เขาก็ไล่กลับมาเพราะว่าไม่อยากให้เดินไปตรงจุดนั้นมากเพราะว่าไม่รู้ว่าหินจะตกลงมาอีกหรือเปล่า What your name? Sridhar from Karnataka. Karnataka. Yeah. Oh, I've been there before. Yeah. From Bangalore. Oh, I go to watch at Theyam. Yeah. Ah. Hi. We were coming from, in fact, what do you call the place? Newber Valley. While we were passing this way, a huge sledging was being done by the those animals were passing there up. What a huge boulder fell on the top of that. Fall down. We were behind that vehicle. Ah. Next vehicle. So we took back the vehicle down. Everybody, we made them to stop there, not to pass it. Oh. And we were stuck for nearly 3 hours here. And all the locals have helped to remove the vehicles, to keep it side and make the people to go. You know, so it was very dangerous passing line. This is the only way to pass. There is no other way to go to Pangan Lake. Yes. So a lot of people are stuck. And we can pass You can go today? now. You can go. The locals have taken the vehicle side
So mostly they will take a decision about that. โอเค I request everybody to pass one by one. โอเค Thank you. โอเค thank you Thank namaste you. Namaste. หลังจากทุกคนช่วยกันเลื่อนรถไปข้างๆแล้ว รถ4 wheel คันแรกก็ขับไปเพื่อเปิดเส้นทาง ตามด้วยรถมอเตอร์ไซค์อีกนับไม่ถ้วนเขาปล่อยรถผ่านแล้วนะแต่ว่าทางยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ทางยังเป็นแบบดินสโลปอยู่แต่ว่าก็ต้องปัดๆกันไปนะคือหวังว่าดินจะไม่ร่วงลงมาแล้วหินจะไม่ร่วงลงมาแล้วแต่ว่าเส้นทางยังยากอยู่นะอ๋อพี่บ่าวนั่นคิดแล้วเฮ้ยหินตลบว่ะเฮ้ยหินถล่มหินถล่ม One by one, please. โอเค Cross. เราไปไม่ได้แล้วเนี่ยคือหินมันตกลงมาเรื่อยๆคุณเขาวิ่งหนีหินเข้ามาว่ะเฮ้ยอะไรวะOne by oneโอเคโอเคI wait here Oh Thank you โอ้โหน่ากลัวมากทางลอยแล้วก็กลัวหินลอยมาใส่หัวด้วยนิดthank you โจอันตรายมากครับอย่าครับโอเคเข้าสู่จุดปลอดภัยแล้วระทึกมากคือทางก็ยากตามภาษาอยู่แล้วแต่ว่ากลัวหินมันร่วงลงมาตลอดทางเขาก็แบบกังวลกันนะว่าถ้ามันตกมาใส่หัวเนี่ยระหว่างที่เราขี่อยู่นะมันจะอันตรายมากเมื่อกี้คือหินมันร่วงลงมาตลอดทางร่วงลงมาก้อนเล็กๆอ่ะแต่ถ้ามันลงมาจากสูงมากเนี่ยถ้ามันโดนหัวปึ๊กคือแย่เหมือนกันนะอาจจะเสียหลักหรืออะไรก็ได้เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้เป็นดินที่แบบสโลปอย่างเงี้ยก็คือจะมีหินไหลอะไรเราจะเห็นฝุ่นก่อนนะแต่ว่าที่น่ากลัวจริงๆคือจุดที่รถติดตรงนั้นนะเพราะว่าหินมันร่วงมาตั้งแต่ตรงเนี้ยมันกระเด็นตึกลงมาอย่างเงี้ยเมื่อกี้รถสีแดงข้างหน้าที่จอดก็คือเขาโดนก้อนใหญ่ไปไงเขาเลยต้องสตั๊กติดอยู่ตรงนั้นแล้วไปไหนไม่ได้ก็ถือว่าโชคร้ายนะแต่ก็ยังโชคดีที่ยังเป็นรถใหญ่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็คือโดนทีเดียวกระเด็นลงน่าจะลงมาในลำธารนะแต่ว่ามันก็สูงอยู่ก็มีโอกาสถึงชีวิตแน่นอนนะอันนี้มันเป็นเส้นทางปกติที่จะไปปานกองเล็กนะคือมันมีทางเดียวคือมายังไงก็ต้องผ่านเส้นทางนี้มาลาดักเป็นเรื่องปกติแต่เหตุการณ์แลนด์สไลด์อย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องที่มีเยอะเหมือนกันเมื่อกี้ถามพี่ๆคนอินเดียแถวนี้ก็มีหลายจุดที่เป็นแบบนี้ในลาดักก็ให้ความตื่นเต้นและหวาดเสียวมากๆครับหลังจากรอเส้นทางปิดมาเป็นชั่วโมงสุดท้ายเราก็ได้ผ่านมาในเส้นทางที่แสนจะตื่นเต้นบางคนในทริปถึงกับเป็นโรคแพนิคขึ้นมาเพราะสถานการณ์ที่บีบคั้นว่าหินจะตกลงมาจากภูเขาอีกหรือเราจะขี่รถพลาดท่าตกลงไปในลำธารแต่สุดท้ายทุกคนก็ผ่านมาได้และเราก็เดินทางกันมาจนถึงปันกองเล็กหนาวคือรอบนี้มาหนาวกว่ารอบก่อนมากนะก็เหมือนเราอยู่ตรงนี้นานๆไม่ได้นะก็มองมันก็เห็นแล้วล่ะความสวยงามของปันกองเล็กเนี่ยเห็นภูเขาหิมะเห็นทะเลสาบสีน้ำเงินออกฟ้าๆนะก็สวยอะอีกสักพักหนึ่งคิดว่าพอสัก10 นาทีเนี่ยเราน่าจะไปที่พักกันเพราะว่าก็ต้องขี่อีกสักหน่อยหนึ่งคือมาถึงแล้วก็แค่อยากจะต้องให้รู้ว่ามาถึงปันกองอะนะแต่น้ำใสมากๆเลยต้องสัมผัสหน่อยดิคราวที่แล้วเหมือนไม่ได้สัมผัสเลยเจี๊ยบ
โอ้ยก็ไม่ได้เอามอเตอร์ไซค์ลงมาข้างล่างได้นะถ้าเอาลงมาได้ก็ดีเหมือนกันนะจะได้ถ่ายรูปกับมอเตอร์ไซค์เราก็น่าจะไปที่พักกันได้แล้วล่ะหนาวเราอยู่ที่ปันกองเล็กทะเลสาบที่มีความยาวถึง135กิโลเมตรเป็นทะเลสาบที่ยาวกินพื้นที่ไปจนถึงเขตทิเบตของจีนวันนี้เราเดินทางมาถึงปันกองเล็กในเวลาค่อนข้างสายเพราะติดอยู่ในเส้นทางที่ไม่สามารถผ่านไปได้ง่ายๆนั่นจึงทำให้เรามาถึงที่พักในช่วงเวลาที่กำลังจะมืดลงพอดีมาถึงที่พักแล้วตอนนี้ข้างนอก-4นะซึ่งตอนเนี้ยคือในทัวร์ครั้งเนี้ยเขามีคนรวมสตาฟจะประมาณ49คนนะต้องแยกโรงแรมกันไปทั้งหมด3โรงแรมก็ถ้าพูดกันตามตรงก็ค่อนข้างจะมึนกันนิดนึงนะไม่ค่อยจะราบรื่นเท่าไหร่เพราะว่ามันยากสำหรับคนเยอะแต่ต้องยอมรับเรื่องหนึ่งคือสิ่งที่ได้มาใน299ของเขาเนี่ยห้องนอนเนี่ยคือทุกครั้งที่ได้นอนห้องใหญ่มากและเคยมาปันกองเล็กนะก็คือไม่เคยได้ห้องน้ำที่มีแบบว่าเนี่ยในชาวเวอร์แบบเรียกว่ามีน้ำร้อนนะมีน้ำอุ่นตอนแรกคิดว่าเขาต้องต้มน้ำมาเพราะว่าตรงความจริงตรงเนี้ยมันค่อนข้างกันดารแล้วมันจะมีแต่ชาวบ้านอะไรเงี้ยก็เหมือนเขาจัดเต็มให้พอสมควรเลยแหละแต่โรงแรมทุกโรงแรมก็ค่อนข้างดีมากแต่ก็นะคนเยอะก็ต้องทำใจนิดนึง ถ้าคนก็เยอะนะก็ราคาถูกแล้วก็อยากมีคนมาเยอะนั่นแหละมันเกิดอะไรขึ้นนะครับพี่ทำไมแบบว่าเกิดอาการ คืนนี้นอนไม่หลับอะค่ะหายใจไม่อิ่มใช่ไหมแล้วก็รู้สึกม่วงๆเลยตัวม่วงไหมตอนนี้เดี๋ยวขอไม่ซ้อนมอเตอร์ไซค์ดีกว่านะ ขอนั่งพักก่อนเนี่ยครึ่งวันค่อยว่ากัน ความสูงที่เกิน 4,000 เมตรจากระดับน้ำทะเลทำให้หลายคนนอนหลับไม่สนิทมีวัดออกซิเจนก่อนเนาะว่าเราเป็นยังไงบ้างซึ่งมันไม่ควรต่ำกว่า 80ไหม ประมาณนั้นครับ ตอนนี้วัดมาได้ 88 ครับพี่ ใช้ได้ดีเลยครับ 89 แล้วพี่ โอ้มันจะขึ้นเรื่อยๆแหละ แต่ประมาณเนี้ยเล้งอยู่ประมาณเนี้ยครับ เดี๋ยวอยู่สักพักน่าจะ100เฮ้ยเก่งเกิน ไปทางอวดซะแล้วเมื่อคืนคนน้อยสุดเท่าไหร่นะพี่ 49 ครับผม 49นะ ใช่ ก็มีอาการมือเริ่มขาวแล้ว ปากเริ่มม่วงแล้ว ก็ไล่ไปนอน ของพี่เท่าไหร่ครับ ของพี่ 66ต้องกินเบียร์ไป70 กว่า Little man knocking at the door, busting in, talking papers, jackboots stomping on the floor. On your knees, Abuelita, says the little man with the gun. The dead goose stepper, rounding up and beat down his fun.Now last one. แบบหายใจไม่ออกครับหรือว่ายังไง หายใจได้ค่ะแต่ว่าออกซิเจนมันต่ำไปนิดนึงใช่ค่ะ ตอนขับรถมาเหรอครับ ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็เลยให้ออกซิเจนอยู่ ใช่จะให้ค่าในออกซิเจนมันเยอะขึ้นมันคงที่ 86โอ้เนี่ยโดสได้เยอะเลย ฝึกการหายใจของตัวเอง86แล้วหายใจลึก จะบอกว่าที่นี่หากินไม่ยากนะ เพราะว่ามันนอนเกิดได้ด้วยไหม ใช่ทำเสร็จด้วยอันนี้ก็คือเราเตรียมมาเองจากไทยได้ โจ๊กครับโจ๊กโอ้ยสวรรค์แท้ๆโจ๊กตะนอนแน่ๆเลย ได้เวลาที่เราจะเดินทางมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านฮันเล่ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ผมก็ยังไม่เคยไปมาก่อน
เห็นเขาว่าเป็นหมู่บ้านที่เหมาะสำหรับการดูดาว เส้นทางใหม่และมีทุกอย่างให้เราได้เห็นทั้งหิมะที่เริ่มโปรยลงมาอย่างดื้อๆจนทำให้เราได้ตื่นตัวตลอดในการขับขี่น่าจะเป็นลูกเห็บหรือเปล่านะแต่ว่ามันเป็นเหมือนฝนลงมาแล้วก็มันแข็งตัวนะคืออาจจะไม่ใช่ลูกเห็บแข็งๆทีเดียวนะเพราะว่าเมื่อกี้เปิดกระจกออกไปแล้วก็เอาหน้าไปกระแทกกับมันเหมือนเกล็ดน้ำแข็งมากกว่าก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะที่มันเหมือนกับฝนตกแต่อากาศมันน่าจะเย็นเกินแล้วก็ได้เป็นเกล็ดน้ำแข็งใกล้หิมะแต่ไม่ใช่หิมะด้วยเพราะมันตกมาแรงๆมันไม่ได้ตกมาเป็นแบบฟิวๆเบาๆลงมาเหมือนปุยนุ่นเหมือนเกิดหิมะนะอันนี้ก็เลยได้เห็นอีกบรรยากาศหนึ่งก่อนจะไปหมู่บ้านฮันเล่โอ้มาแก้วว้าวโอ้โหพัดแรงน่าดูเหมือนกันนะเนี่ยถ้าบังคับรถไม่ดีก็จะเสียศูนย์ได้นะเพราะว่าลมมันแรงบรรยากาศนั่งแบบยอดโอ้พี่อินเดียชอบใจใหญ่พอหมดจากหิมะเราก็เข้าสู่บรรยากาศที่คล้ายกับทะเลทรายที่อากาศเย็นเยือกแต่ฝุ่นพายุทรายก็เริ่มปกคลุมมากขึ้นเรื่อยๆเราเริ่มมองเห็นเส้นทางชัดน้อยลงทุกทีเป็นบรรยากาศที่ผมไม่เคยพบในเส้นทางของเลลาดักกับการขี่ฝ่าพายุทรายไปข้างหน้าแบบนี้ตอนนี้ทะเลทรายแบบว่ามองไม่เห็นทางเลยนะเพราะว่าทรายฟุ้งไปทั่วถนนแล้วก็มันแบบทัศนวิสัยแย่มากๆและเราก็เดินทางฝ่าพายุทรายมาจนถึงหมู่บ้านฮันเล่จนได้มันเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นในเส้นทางนี้และเส้นทางก็ยังพาเราออฟโรดไปจนถึงที่พักมาถึงหมู่บ้านฮันเล่นะแล้วก็ห้องใหญ่ไม่น่าเชื่อหมู่บ้านกันดารมากนะแต่ว่าก็ยังได้ห้องใหญ่นะวันนี้แล้วก็ที่ไม่อยากจะเชื่ออีกก็คือเลนโชเวอร์เลนโชเวอร์ที่เปิดน้ำร้อนได้นะนี่ก็เรียกน้ำร้อนเอาตรงนี้เลนโชเวอร์เฮ้ยอันนี้ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์นะแล้ววันนี้ก็ถือว่าเขาจัดการได้เร็วขึ้นเพราะว่ามีประสบการณ์จากเมื่อวานนะจากคนเยอะๆนะวันนี้ก็แยกเร็วแล้วก็ดรอปของเร็วขึ้นมากเลยโอเคพักผ่อนเลยอาหารที่เลนะก็ประมาณนี้แหละเหมือนกันทุกวันแนะนำให้เอามาม่ามาเยอะๆไม่รู้ทำไมเหมือนกันมีประสบการณ์แต่ไม่ยอมเอามาม่ามาก็กินกันไปเดินทางกันมาพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่จะได้ขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อมุ่งหน้ากลับไปยังเลลาดักเห็นโดนัทบอกว่ามีคนที่แบบไม่สบายตั้งแต่รอบที่เลแล้วก็พอมาระหว่างทางมาไม่สบายอีกคนนึงมันก็เป็นอย่างนี้ทุกทริปนะมันก็เกิดขึ้นได้สถานที่มันสูงแล้วก็ปรับตัวกันเหนื่อยเนาะจริงก็มีตลอดทุกทริปแต่ว่าทริปนี้ก็จะแบบวุ่นวายหน่อยเพราะว่าเยอะมากแต่ว่าเราคนเยอะไงเราคนเยอะเราก็สุ่มเจอเยอะหน่อยอะไรเงี้ยถ้าบางกลุ่มมันน้อยก็อาจจะสุ่มเจอน้อยส่วนใหญ่แล้วถ้าว่าขีดอันตรายนะ60เนี่ยความดันเนี่ย60เราจะพาไปหาหมอแล้วจ้ะแล้วก็จะให้ยาเป็นตัวฉีดยาใช่ลูกค้าจะต้องฉีดยาส่วนไอ้เรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยคือประกันทางบริษัทเหรอออกให้ใช่เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าคนที่จะมาทริปเนี้ยจำต้องมีดังนั้นเราได้ทำประกันไว้ให้แล้วเยี่ยมมากครับใช่จ้ะแล้วพรุ่งนี้ตื่นกี่โมงครับต้องมากินข้าวกัน7:30อะไรอย่างเงี้ย7:30แล้วก็เราก็ออกกันตั้งแต่8:30ใช่เพราะว่าพรุ่งนี้250กิโลเช้านี้ดูเป็นเช้าที่ปลอดโปร่งธรรมดาแต่อากาศก็หนาวจับใจไฟฟ้าในหมู่บ้านจะใช้ได้ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึง5 ทุ่มนั่นทำให้เราเปิดฮีตเตอร์ได้จนถึง5 ทุ่มแล้วก็หนาวต่อแต่อย่างน้อยก็ยังมีน้ำร้อนให้อาบก่อนมืดซึ่งนั่นก็ดีมากแล้วในหมู่บ้านที่กันดารแบบนี้
วันนี้หิมะตกแต่เช้านะ น่าจะขี่กันหนาวน่าดูเลย เพราะว่าน่าจะตกเยอะด้วยเนี่ย ถ้าอยู่นานก็น่าจะเป็นชั้นๆเหมือนกัน โอ้เซอร์ไพรส์วันสุดท้ายก่อนขี่จากหมู่บ้านฮันเล่ไปกับเลนะ ก็ต้องมี300 โลแหละผมว่าหนาวอยู่แล้วยังมาหิมะตก นี่เป็นทริปที่ผมได้เดินทางกลับมายังเลลาดักในครั้งที่ 2 ถึงสถานที่จะเป็นที่เดิมหรือเปลี่ยนไปบ้างเลลาดักก็ยังให้บรรยากาศที่แตกต่างจากครั้งแรกโดยสิ้นเชิงประสบการณ์ที่ได้รับมันเหมือนกับว่าเรามาคนละที่กันมีหลายคนชอบกลับมายังสถานที่แห่งนี้อยู่บ่อยครั้งซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่ผมไม่เคยเข้าใจในวันนั้นจนมาวันที่ผมได้กลับมาที่นี่อีกครั้งผมถึงรู้ว่าประสบการณ์ที่ได้มันแตกต่างกันไปทั้งฤดูกาลและสถานการณ์นี่คงเป็นมนต์ขลังของการเดินทางที่ใครหลายคนต้องย้อนกลับมาอีกครั้งตอนแรกก็ต้องเห็นราคาก่อนไงว่า 29,900 จะได้อะไรครับคือเราอยากเทสบ้างไงว่าแบบถูกราคาประหยัดเป็นยังไงเวลาเราเทสเนี่ยคนอื่นเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยน่ามาเที่ยวเปล่าไม่เหมือนที่เราไปเที่ยวกันมาเนี่ยแหละก็ได้ไปในจุดต่างๆของเลลาดักที่เราไปกันก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือโรงแรมดีตลอด ขอบคุณค่ะ ใช่แต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือ คนเยอะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบเราราคาเราอย่างนี้ ใช่เพราะ คนเยอะหน่อย เพราะด้วยราคาของเราค่อนข้างดีเนาะเราก็เลยรับเยอะแต่ว่าเราก็ดูแลได้ใช่ ด้วยความที่ต่อให้เราจะรับจำนวน50 กว่าคน เราก็ดูแลได้ค่อนข้างดี นี่คุณจะเอา50 กว่าคนเลยเหรอ อยากได้ โอเค ทำขอให้ได้ โอเคขอให้ได้เหมือนกัน ขอให้ได้